น้องว่ากินบุปผาโบ้ใช่พี่น้องว่านี่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่จิกพี่น้องไปพ่อพี่น้องทำตัวเป็นคนใส่พี่น้องมาบ้านเกิดแท้ๆนี่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องผู้รู้กับบ่ทันหูนะบ้านเกิดเมืองนอนท์อยู่บุรีรัมย์
เป็นได้แม่ร้อนเต๋อไปกี่นะคือกันกับเจ้าของเต๋อเลยเป็นแกนเขาตลาดแม่วานไปกินบ่เป็นคือกันแบบมีลูกเขาไฟบ่กันหมดเวลากับขันโดนเขาตรงเลี้ยงตรงเลี้ยงตรงเศร้าตรงนึงแต่ว่าย้ำขึ้นบ่ได้ยินอีกจ้ะเราเลี้ยงนกเขาเลยไม่ต้องเลยนกเขาไม่ใช่นกเรา